ถังดักไอน้ำมันดำปึ๊ดได้ตั้งครึ่งแกลลอนจากการใช้รถมาประมาณ1 อาทิตย์ได้น้ำมันมากเลยทีเดียวจากถังดักไอน้ำมันอุ้ยเจ้าเข้าอาการเกิดจากเครื่องยนต์มีปัญหาหม้อน้ำแห้งและยังไม่ได้ทำการยกเครื่องซึ่งจะเป็นกระบอกสูบกับแหวนตีกันเสียดสีกัน